นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะครับผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับซีรีส์เรื่อง My Stand In ตัวนายตัวแทนนะครับผม EP ที่4นะก็ EP นี้พูดเลยว่าต้องรอดูนะครับผมหลังจากที่พูดคำว่าพี่ตรงแก้วแตกไปแล้ว EP ก่อน EP นี้จะเป็นยังไงนะครับผมความจริงมันปรากฏแล้วว่าเขาไม่ได้ชอบเราเพราะเราเป็นเราแต่เขาชอบเพราะเป็นพี่ตรงนะครับผมโดยที่เขายังไม่รู้ตัวหรอกว่าเขาชอบเราแล้วแต่ไอความชอบที่เขามีต่อเราเนี่ยแหละมันจะสู่แสดงออกแบบไหนแสดงออกแบบความห่วงเป็นเจ้าของหรือแสดงออกแบบความรักที่นุ่มนวลแต่ถ้าดูทรงแล้วเนี่ยมันคงไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆไม่งั้นตัวของโจจะต้องเป็นอย่างนี้ได้ยังไงถูกปะมันแบบว่าแสดงว่าเขาต้องเจออะไรหนักมากๆเขาถึงรู้สึกเขาไม่อยากจะเจอกับตัวของแบบว่าหมิงอีกแล้วอ่ะก็ต้องรอดูแล้วกันว่าจะเจออะไรนะครับผมก็จริงๆเข้าข้างหมิงอยู่ในอาทิตย์ก่อนถ้าสมมติยังทำร้ายกับโจอยู่เนี่ยเราก็กลับเป็นไม่เข้าข้างได้เหมือนเดิมนะครับผมเราพร้อมจะท้าชนนะโอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับผมกับ My Stand In ครับตัวนายตัวแทน EP ที่4ครับก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนทางไอฉีอีที่อดีตทำเรีแอคชั่นได้นะครับไปดูเลยสภาพลูกฉันนั่งนิ่งมากพี่เป็นคนพาผมกลับมาเหรอเปล่าหมิงกลับมาเองจริงเหรอผมจำไม่เห็นได้เลยแต่พี่จำได้นะว่าไงนะข้าวเช้าอ่ะพี่ไปก่อนนะพี่โจคืนนี้พี่กลับดึกไหมอะยังไม่แน่ใจอ่ะนาฬิกาของขวัญคริสต์มาสอะมันหลายแสนแต่สิ่งที่เธอทำกับฉันน่ะมันแสนสาหัส
เลื่อนเปิดกล้องให้ผมไม่ได้เหรอพี่ ไม่รู้เว้ยยังไงครั้งนี้กูก็ไม่ยอม นี่มันงานแต่งผมเลยนะพี่ มึงคิดว่าคิวเปิด ไฟเป็นอย่างที่มันบอกจริงด้วยว่ะ แผง2-3 วัน แต่คราวเนี้ยรอเลยตั้งแต่ยังมาเปิดกล้องเลย มึงเห็นไหมหน้าตารางอ่ะไอ้เหี้ยมึงเคยคิดถึงทีมงานตามเขาบ้างบอกวะเขาไม่ได้มีเงินจากพรีเซนเตอร์เหมือนมึงนุ้ย พี่เป้าใจเย็นนะพี่ คือผมเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะพี่ เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุด เรามาช่วยกันคิดแก้ปัญหาไหม กูไม่เลือกอะไรทั้งนั้นแหละ ถ้าวันแถลงข่าวใครมาไม่ได้นะก็ไม่ต้องเล่น โอเค ถ้าพี่เป้าว่าแบบนั้น ก็ตามนั้นครับ แต่ผมก็หวังว่าพี่จะหาคนที่เหมาะสมมาแทนผมได้แล้วกัน ตรง ทำไมจะไม่มีวะ ไอ้โจ มึงเป็นตัวแทนมานาน แต่เรื่องนี้กูจะดันมึงเป็นพระเอกแทนแม่งเอง อย่างมันแบบนี้เลย ตรงมันจะยอมเหรอแต่ดาราอย่างนี้ก็ควรจะแบบหมดอนาคตอะเอาจริงๆ ไม่รู้เวลามึงรับผิดชอบเลยนะ เบอร์ใหญ่ขนาดไหนเขายังรู้สึกว่าแบบว่าแบบรู้จักเวลา ครับ เข้าใจแล้วครับเฮีย เฮียเขาว่าไงบ้างอะพี่ เฮียเขาไม่อยากชนว่ะก็เลยโยนให้มึงเป็นคนตัดสินใจ โอ้โหพี่วุฒิแล้วผมจะไปตัดสินใจอะไรได้อะครับทำไมเขาไม่รอให้พี่เป้าใจเย็นก่อนแล้วค่อยคุยกันอีกครั้งอะพี่ พี่รู้จักพี่เขามานานแล้ว คนอย่างพี่เขาอะนะลองเปิดหน้าชนแบบเนี้ย ไม่พี่เป้าก็ไอ้ตรงแม่งต้องไปสักคนน่ะ ถ้างั้นแบบนี้เฮียเขาจะเลือกใครอะครับ รุ่นใหญ่อะก็ต้องเลือกรุ่นใหญ่ด้วยกันอยู่แล้ว พี่เป้าเขาก็ทำงานกับเฮียมาตั้งนาน แล้วเอาจริงๆนะ เรื่องเนี้ย ไอ้เชี่ยตรงแม่งผิดเต็มๆเว้ย ถ้าอย่างนั้น หนังเรื่องนี้ยังไงก็ต้องหาคนมาเล่นบทนี้แทนพี่ตรงใช่ไหมครับ จริงๆอ่ะ กูอยากดันมึงเป็นพระเอกนะโจ แต่มันต้องไม่ใช่เรื่องนี้ ที่แฟนคลับไปตรงเขารอกระทืบซ้ำทั้งประเทศเนี่ย จะเอาตัวเองไปเสี่ยงทำไมวะ พี่ตรงทำไมพี่ตรงไม่เลือกผมอะ ถึงมันจะเอาวะ มันเจ็บใจเหมือนที่ฉัน แต่ผ คิด มอยากให้แฟนคลับเขาเห็นครับ ผมจะเป็นพระเอกเรื่องนี้แทนพี่ตรง เห็นไหมฉันว่าละมันต้องอยากเอาชนะตรงเฮ้ยลูกเอ้ย ให้มึงเล่นได้นะ แต่ว่า ถ้ามึงทำพังขึ้นมาเนี่ย เขาเอามึงตายแน่ไง เพราะฉะนั้นโจ กูให้มึงคิดดีๆอีกครั้ง มึงยังถอนตัวได้นะเว้ย ไม่ครับ โอ้ ผมถอยไม่ได้แล้วพี่ หนูว่า ถอยไม่ได้อะไร ทำไมวะ ความรักทำให้หนูตัดสินใจ คืน พ นี้ ลา ผม ด ไปนอนบ้านพี่ได้ไหมอะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเอง จ้ามาแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวคืนนี้ โจมาค้างด้วยนะ สวัสดีครับ สวัสดีจ้ะเป็นไง ไม่ได้เจอกันตั้งนานสบายดีไหม สวัสดีครับ พี่จ้าสบายดีนะครับ สบายดี โห ท้องโตเชียวนะครับ ไม่ให้โตได้ไง อีพี่วุฒิแม่งใส่มาตั้ง2 คนเนี่ย นี่ได้ลูกแฝดแล้วครับ อ้าวน้ำไม่ยามันมาแรง หนังนอกอ่ะ อืม มันโทรมาขอสตันท์อีกแล้วอ่ะ โนเลย ยูปฏิเสธไปเลยนะ ไอกองพวกนี้แม่งกองหนังเถื่อนทั้งนั้นน่ะ อย่าไปยุ่งกับมัน รู้แล้วแหละ งั้นตามสบายนะ พี่ไปละ ครับ ให้เขาไปส่งปะ ไม่ต้อง เดินดีๆนะเว้ย อืม ไหนโจ
ว่ามา มันเกิดอะไรขึ้นวะ คือ ผมเลิกกับหมิงแล้วนะพี่ เดี๋ยวนะ ยังไงวะเนี่ย มันเกี่ยวกับเรื่องที่บ้านเขาปะ ก็ด้วยนะพี่แต่ว่าหลักๆแล้วก็ เขาคบกับผมเพราะว่าผมเป็นตัวแทนของพี่ตรงอะ ไอสัตว์เอ้ย นี่ใช่ไหมมึงถึงดื้อจะเล่นหนังเรื่องนี้ให้ได้เนี่ย ใช้เหตุผลไหมลูก ผมแค่อยากให้คนอื่นรู้ว่าอะไรที่พี่ตรงทำได้ ผมก็ทำได้เหมือนกันนะ แต่ว่ากูดีใจนะ มึงได้หลุดพ้นมาจากคนแบบนั้นไง แต่จริงๆคือผมก็ยังไม่ได้เคลียร์เขาหรอกพี่ ผมออกจากบ้านมาก่อนนะก็เลยมาอยู่ที่บ้านพี่นี่แหละ อย่าไปซีเรียสชน ดื่มกัน เดี๋ยวทุกอย่างมันก็ผ่านไป ไอ้ห่าไม่ทันขาดคำ มึงรีบไปเคลียร์เรื่องนี้ให้เรียบร้อยเลยนะโจ วันมะรืนนี้เขาจะแถลงข่าวหนังใหม่อยู่แล้วเนี่ย อย่าให้อะไรมารบกวนสมาธิมึง ได้พี่ เดี๋ยวผมโทรศัพท์ก่อนนะครับ ฮัลโหลมิง ฮัลโหล พี่อยู่ไหนอะทำไมวันนี้ไม่รับสายผมเลยอะ วันนี้พี่ยุ่งๆอ่ะ แล้วพี่จะกลับเมื่อไหร่อะ พี่รอหมิงเก็บของไปก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ค่อยกลับ อะไรนะ เก็บของมาจากบ้านพี่เดือนละหมิง พี่กล้าไล่ผมเหรอ นี่คือพี่ไล่ผมเหรอ ก็ได้ยินชัดแล้วนี่ ไอ้หมิงก็ไม่รู้เหตุผลหรอกว่าตัวเองทำอะไรไป แล้วเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ด้วย ไม่กล้าให้ใครมาไล่ฉันมัน พี่คิดว่าจะหนีผมพ้นเหรอ เก็บของมาจากบ้านพี่หรือยังหมิง หมิง พี่บอกให้ผมย้ายมาผมก็มา ที่แบบนี้จะไล่ผมไปเหรอ พี่เห็นผมเป็นตัวอะไรวะ แล้วหมิงอะเห็นพี่เป็นตัวอะไรวะฮะตัวแทนของไอ้ตรงใช่ปะ พี่พูดอะไรอะ ก็คืนวันคริสต์มาสอะหมิงมากอดข้างหลังพี่ แล้วก็เรียกพี่ว่าพี่ตรงไง ว่าไง อกหักมาใช่ปะเขาเพิ่งขอแต่งงานกันมานี่ นี่มันเรื่องส่วนตัวผม พี่อย่าไปยุ่งนะ พี่ก็ไม่ได้อยากยุ่งหรอกหมิง พี่แค่อยากให้มันจบอะเก็บของไปจากบ้านพี่ได้แล้ว แล้วอย่ามาให้พี่เห็นหน้าอีกนะหมิง พี่ไม่มีสิทธิ์มาสั่งผม ผมสั่งให้พี่กลับบ้าน พี่ก็ต้องกลับ เฮ้อ มึงนั่นแหละ กลับไปซอน มึงเสือกอะไรอะฮะ หมิงซอนหมิง อุ้ยอันนี้ทำให้แถลงข่าวไม่ได้หรือเปล่าอ่ะโอ้แรงเยอะชิบเป่ง ซอนซอนลูก สารพัดลูกฉันโดน โอ้หลังก็กระแทกหัวก็โคกโอ้ นี่นุชเฮ้ยนุชทั้งคู่นี่แหละซอน เฮ้ย เฮ้ย หมิง มิงเฮ้ย หยุดเลย ออกไปจากออฟฟิศพี่เดี๋ยวนี้ อย่าให้พี่ต้องเรียกคนมาลากแกออกไปนะเว้ย
เรื่องนี้มันยังไม่จบเลย มันเป็นพระเอ เฮ้ย ก โจ ไม่ยอมแพ้ กูบอกแล้วไม่ใช่เหรอ ให้มึงรีบเคลียร์เรื่องเนี้ย ขอโทษครับพี่วุฒิขอโทษจริงๆพี่ พรุ่งนี้จะแถลงข่าวอยู่แล้วนะเว้ย มึงจะเคลียร์ด้วยตัวเอง หรือให้พี่เคลียร์ให้ งั้นเดี๋ยวคืนนี้ผมไปเคลียร์เขาที่บ้านเองครับ ผมไปด้วย ผมไม่ไว้ใจมัน อย่าเลยซอน เดี๋ยวพี่เคลียร์เรื่องนี้เอง ยอมกลับมาแล้วเหรอ ยังไม่เก็บของอีกเหรอ พี่จะเอาอย่างนี้ใช่ปะผมบอกเลยนะ ชาตินี้พี่ก็หาแฟนดีกว่าผมไม่ได้หรอก โอ้โห ถ้างั้นหมิงจะมาเสียเวลากับพี่ทำไมอะ มั่นมาก ถ้าหมิงไม่เก็บของเนี่ย เดี๋ยวพี่เก็บเอง หมิงโอ๊ยหมิง โอ้ยโอ้โห พี่ช่วยลืมทุกอย่างแล้วกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ไหมอะก่อนหน้านี้เราก็มีความสุขกันดีไม่ใช่หรอ มีความสุขกันดีเหรอหมิงแน่ใจเหรอ ถ้าเกิดว่ามีความสุขกันดีเนี่ยหมิงจะคิดถึงคนอื่น ตอนที่เรามีอะไรกันทำไมอะ ผมขอโทษ ผมขอโทษ หมิงไม่ผิดหรอก พี่อะผิดเอง พี่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นแค่สแตนด์อิน พี่ไม่รักผมแล้วเหรอ หมิง พี่จะบอกอะไรหมิงให้นะ ถึงพี่จะไม่มีอะไรดีเท่าพี่ตรงนะ แต่พี่ก็มีศักดิ์ศรีหมิง พี่ไม่อยากเป็นสแตนด์อินของใครทั้งในจอและนอกจอเข้าใจปะ โจโห โจ ปล่อยพี่ไปเถอะหมิง ให้พี่ได้เหลือความรู้สึกดีๆไว้คิดถึงกันบ้าง ให้พี่ได้เหลือความรู้สึกดีๆไว้คิดถึงกันบ้างได้ไหมอะ ใครโทรมา พี่ตรงโทรมาใช่ปะรับสิ เขาไม่ชอบรอนานนี่ มันยังรับแล้วมันก็เดินตัดหน้าเราไปดูบ้าง ได้ครับพี่ตง พี่ถูกพุ่มกับไล่ออกจากโปรเจกต์แล้วเอาไอ้โจเสียบแทน ว่าไงนะครับ พี่ว่าต้องเป็นแผนของพี่วุฒิแน่ๆ ที่จะพยายามดันเด็กของตัวเอง ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ดันจนไอ้ซอนได้เป็นพระรองแล้ว พอโจมาเป็นพระเอกอีก ก็ได้ประกบคู่กันสมใจเลย ซอน ใช่ หมิงช่วยอะไรพี่หน่อยสิ วันพรุ่งนี้มีงานแถลงข่าวเปิดตัวหนัง ช่วยทำยังไงก็ได้ อย่าให้โจได้ไปงานนี้ พี่จะไม่ยอมให้สแตนด์อินมาแย่งงานพี่ พี่ตงไม่ต้องห่วงนะ เอ้า ตราบใดที่ผมยังอยู่ เขาจะไม่ได้ไปไหนแน่นอน แกขึ้นท็อปแรงค์ทันทีเลยนะ ถ้าแกจบประโยคเนี้ยฮะแกจะเป็นท็อปแรงค์พระเอกตัวร้ายไปเลยนะ ทำเป็นมาอ้างศักดิ์ศรี ที่แท้พี่ก็จะทิ้งผมไปเล่นหนังกับไอโอป้าของพี่นี่ หมิงพูดบ้าอะไรเนี่ยครับ พี่คิดว่าผมไม่รู้เหรอ หนังเรื่องใหม่ของพี่อะพี่ก็ได้เล่นคู่กับมันนี่ มีหน้าละเมื่อเช้ามันถึงเข้ามาเสือกอะแล้วเมื่อคืนที่พี่ไม่กลับบ้านอะพี่ไปนอนกับมันมาใช่ไหม หมิง นี่มันจะบ้าไปกันใหญ่แล้วนะ
ซอนโทรมาอีกเข้าไป เอาเข้าไป เอาเข้าไป มันโทรมาใช่ไหม ฮัลโหลซอน ผมเองนะพี่โจ ผมแค่เป็นห่วงอ่ะ เห็นพี่ไม่รับสายเลยกำลังจะไปบ้านพี่ ทุกอย่างเรียบร้อยดีซอน ซอนไม่ต้องมาหาพี่นะ พี่เคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว แค่นี้นะ อุ้ยอีหมิงไอหมิง เกินเรื่องเกินราวมากไม่น่าจะชมมันดีเลย EP ก่อนเอาโซ่ล่ามเลยเหรอ นี่เธอดูจำเลยรักมากไปหรือเปล่า โอ้โหแล้วไปหาโซ่จากไหนวะ โอ้ยเกินไป นี่มันพลังหึงมันหึงรุนแรงเกินไป โอ้พระเอกธงแดงเลยคนนี้ท็อปแรงก็ไปเลย ที่หนึ่งชนะทุกคน หมิง นี่หมิงทำบ้าอะไรเนี่ยฮะ ที่นี่ที่ไหนหมิง พี่คิดว่าผมจะโง่ขนาดขังพี่ไว้ที่บ้านให้คนมาเจอ หมิง หมิงปล่อยพี่ไปเถอะนะ ถ้าพี่ไม่ได้ไปงานทุกคนจะเดือดร้อนนะหมิง ตราบใดที่ผมยังอยู่ที่เนี่ย พี่จะไม่ได้ไปไหนทั้งนั้น พี่จะไม่ได้เจอไอ้ซอนอีก ไม่ได้ทำเพื่อพี่ตรงนะ แต่แคนเพราะเอเดนซอน วันนี้อารมณ์ดีจังนะครับ ก็ในที่สุด ผมจะเล่นคู่พี่โจสักที แถมคราวนี้พี่เขาได้เป็นตัวหลักด้วย เฮ้ยยิม ไอ้โจติดต่อมั้งบอกวะ ไม่นะพี่ มีอะไรเหรอพี่ คือแม่งหายหัวไปไหนไม่รู้ แล้วโทรไปแม่งก็ไม่รับเนี่ย งั้นเดี๋ยวผมไปเช็คที่บ้าน ไม่เป็นไรซอน อยู่นี่แหละ เดี๋ยวกูจัดการเอง ยิม ถ้ามันติดต่อมาบอกกูทันทีนะ โอเคครับพี่ โอเค พี่ซอน โอเคไหมพี่ พี่โจกินหน่อยสิ นายรู้ปะว่านายกำลังทำลายทุกอย่างที่พี่ทำมา แล้วไงอะผมจะลงทุนทำหนังอีกกี่เรื่องให้พี่เล่นเป็นพระเอกก็ได้ ขอให้พี่ยอมอยู่กับผม ใช่สิ ขอแค่พี่ตรงนะได้บทกลับไปอ่ะนายก็ยอมทำทุกอย่างเลยใช่ปะ พี่ไม่เข้าใจอะไรเลยวะ เธอก็ไม่เข้าใจอะไร ใคร เล บอก ย ว่าหมิง ที่ผ่านมาต่างหากที่พี่ไม่เคยเข้าใจอะไรเลยอ่ะ พี่น่าจะฟังซอนมันเตือนตั้งแต่แรกนะ อย่าไปหามันมากใช่ไหม ได้ ผมจะทำให้พี่หมดอนาคตอยู่กับผมที่นี่นี่แหละ ฉันนึกถึงโสระยา ผมขอโทษจริงๆ แต่ว่า เดี๋ยวไอ้โจมันก็มานะพี่ เชื่อผม แล้วมันอยู่ไหนล่ะ คือยังติดต่อไม่ได้พี่ แต่ปกติมัน มึงเงียบเหอะไอ้สัตว์แม่มึงรู้ไหมตั้งแต่ทำงานมาทั้งชีวิตแม่งยังไม่เคยมีใครกล้าทำกับกูแบบนี้เลยนะเว้ยมึงคอยดูเหอะเดี๋ยวจบงานเนี้ยอย่าว่าแต่เฮียโจเลยแม้แต่มึงก็จะไม่มีที่ยืนในวงการไอ้วุฒิ พี่เป้าเดี๋ยวพี่โจเอ้ย พี่ครับ ผมมาแสดงความยินดีด้วยนะครับ ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม ต้อง มึงทำอะไรให้โจปะ ผมจะทำอะไรล่ะ ใจเย็นๆก่อนดิพี่ ผมมาแสดงความยินดีเฉยๆอ่ะ ดอกไม้ เฮี้ยมากอะฉันอยากเห็นชีวิต
อีตรงเนี่ยคนแรกเลยว่ามันจะไปจบที่ไหน ส่วนไอหมิงก็ยังเป็นพระเอกอยู่ หมิง ยังไงผมก็ไม่ปล่อยพี่ไปไหนทั้งนั้นแหละ เปล่าอะพี่แค่มีเรื่องสงสัยอยากถามหมิงมานานแล้ว ถ้าเกิดว่าหมิงชอบพี่ตรงอะแล้วหมิงจะมาสนใจเรื่องพี่กับซอนทำไม ก็เพราะพี่เป็นของผมไง เป็นตุ๊กตายางเวลาที่นายคิดถึงพี่ตรงใช่ปะ ไม่ใช่นะพี่ พี่ถามจริงค่ะหมิง ที่ผ่านมาหมิงเคยรักพี่บ้างปะฮะ พี่ดูไม่ออกจริงๆเหรอ ที่ผ่านมา ที่เราอยู่ด้วยกันน่ะ พี่ดูผมไม่ออกจริงๆเหรอ อยู่กับผมด้วยนะ ผมจะให้พี่ทุกอย่างที่พี่ต้องการเลย แบบฟิลแฟนโรคจิตนี่ฟิลแฟนข้างรัก หมิงรู้ไหมว่าตอนนี้สิ่งที่พี่ต้องการที่สุด มันก็คือหมิงนะ นี่โจพยายามจะหลอกอยู่แล้วนะ ก็อาจจะมีทางนี้ที่เป็นทางรอดของเราได้ พี่แค่อยากกอดหมิงอะ อย่ามาหลอกผมเลย นี่ว่าฉลาด แต่ไปตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วเป้าอ่ะ หมิงเดี๋ยวก่อน วันนี้พี่ขออยู่ข้างหลังแทนหมิงได้ไหม หรือว่าหมิงยังเห็นพี่เป็นตัวแทนพี่ตรงอยู่ ก็ได้ ทำยังไงดี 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 เฮ้ยพี่โจพี่โจ หยุดเลยนายไม่ได้รักพี่หรอก คนเดียวที่นายรักอะก็คือไอ้ตรง พี่โจผมขอร้องพี่โจ ไม่ทันแล้ว ไปถึงก็โดนด่า ถึงต้องอยู่กองเถื่อนเนี่ย
พี่วุฒิครับ พี่วุฒิ ไอ้เหี้ยโจ พี่วุฒิ นี่มึงกล้าโผล่หน้ามาอีกเหรอเนี่ย พี่วุฒิเดี๋ยวก่อนพี่ คุยกับน้องดีๆพี่ ผมขอโทษพี่ พี่ใจเย็นก่อนนะ คือหมิงเขาขังผมไว้อะพี่ ฮะ อ๋อ กูว่าแล้วคนอย่างมึงถ้าไม่เกิดเรื่องอ่ะคงไม่ทำตัวเลวไหลแบบเนี้ยว่าแต่มันกล้าทำกับมึงขนาดนี้ก็เลยเหรอวะ เดี๋ยวนะ นี่ไอ้ตรงมีส่วนด้วยใช่ไหมเนี่ย ไม่รู้ว่าพี่ ผมไม่รู้หรอกครับ แต่ผมขอโทษนะที่ทำพวกพี่เดือดร้อนกันนะ พวกกูไม่ได้เดือดร้อน ที่เดือดร้อนคือมึง บอสเขาโกรธชิบหายเลยเนี่ยเขาใส่ชื่อมึงไว้ในบัญชีดำแล้วถ้ากับว่าไม่มีบริษัทไหนอ่ะกล้าจ้างงานมึงแล้วเนี่ย แล้วผมทำไงอะพี่จ้า ผมจะทำยังไงอะชีวิตนี้ผมทำไปแค่สตันนะครับ ผมไม่เคยทำอย่างอื่นเลยอะพี่วุฒิ กูขอโทษโจแต่ครั้งเนี้ยกูช่วยมึงไม่ได้จริงๆว่ะ ไม่เป็นไรพี่ ถ้าผมทำที่นี่ไม่ได้ ผมก็จะไปทำที่อื่น กองหนังนอกไงครับ พี่วุฒิพี่จ้า เขาต้องการสตันอยู่นี่ครับนะพี่วุฒิ ไอ้บ้า มึงก็รู้ไม่ใช่เหรอ ไอ้กองพวกเนี้ยมันเป็นกองมาเฟีย มันฟอกเงิน มันเป็นกองเถื่อน โจฟังพี่นะ พี่เคยไปเป็นสตันท์ให้กองหนังพวกนี้ อุปกรณ์มันไม่ได้มาตรฐานเลยเว้ย แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาแม่งก็ปิดข่าวไม่มีใครออกมารับผิดชอบ เชื่อพี่นะโจ อย่าไปทำเลย แล้วจะให้ผมทำไงครับ ผมมีทางเลือกด้วยเหรอฮะถึงผมอยู่ที่นี่ต่อไปก็ไม่ต่างอะไรจากตายแล้วอยู่ดีอะให้ผมทำอะไรได้บ้า ชี ง วิต อะ มีทางเลือกเสมอโจ โจ แต่ที่พวกกูพูดให้มึงฟังอยู่เนี่ย เพราะพวกกูเป็นห่วงมึงไง ไม่เป็นไรพี่ ถ้าพวกพี่ไม่ช่วยผมอะผมไปหาคอนแทคจากที่อื่นก็ได้ ไอ้โจ ถ้ามึงรับงานนั้นนะ มึงไม่ต้องเรียกกูว่าพี่อีก สมัยนั้นมีแอสการ์ดไหมให้น้องไปเป็นบาร์โฮสก็ได้อย่าไปไอกองเถื่อนนั้นเลย โอ้ย ก็เดี๋ยวทำให้เรา1 ชั่วโมง อ้าวคุณซอน มีอะไรหรือเปล่าคะ ผมขอคุยกับพี่วุฒิหน่อย ไม่นานหรอก พี่วุฒิไม่อยู่ค่ะ อ้าวคุณหมิง คุณหมิงจะไปไหนคะ คุณหมิง คุณหมิง หลบไป พี่วุฒิอยู่ไหน พี่วุฒิไม่อยู่จริงๆค่ะ ทำเฮี้ยอะไรกันวะเนี่ย โอ้โห ตัวอยู่ไหน โอ้โห ดูมัน มึงอะไรเป็นคนไล่มันไป กูก็อยากรู้เหมือนกันว่าตอนเนี้ยมันอยู่ไหน นี่คือมาถ่ายฉากนี้เลยใช่ไหมอ่ะ การอะไรด้วย เพราะว่าเราก็ทำงานกันเองกับพี่น้องอะไรเงี้ยครับ เป็นกองง่ายๆ สบายๆพี่ขอบคุณมากครับอะไรครับ ยังไงผมฝากด้วยแล้วกันนะครับพี่ ได้ครับ มีอะไรบอกผมอีกทีเลย ด้วยครับ ดีโจ เป็นไงบ้างล่ะ ทีมงานของเราเนี่ยเป็นกองหนังนอกนะ แต่มีผู้กำกับเป็นคนต่างชาติ เลือกสถานที่ถ่ายทำก็เป็นเมืองไทย ทีมงานทุกคนเนี่ยก็เป็นคนไทยกันเองทั้งนั้นแหละ ดูรอบๆสิ วิวสวยไหม สวยมากเลยครับ ผมเห็นตั้งแต่เมื่อกี้แล้วครับ แล้วนี่โลใหญ่ขนาดนี้นี่ขออนุญาตถ่ายทำยากไหมครับ เอ้ย ระดับกองพี่เนี่ยไม่ต้องขอหรอก อยากจะถ่ายทำที่ไหนก็ถ่ายได้เลย เหรอครับ แล้วแบบนี้มันจะไม่มีปัญหาเหรอครับ โอ้ยไม่ต้องห่วง กองพี่เนี่ยมีแบ็คดี Don't worry You know what? The stunt team we have isn't the team I wanted. What's going on? เอ้ย take it easy. We have to follow the budget. That team you want is too expensive. No money to pay them. This team is cheaper
but they can also do this job. I don't care about money, you know. I want the good team. It's a high budget. No. You understand me? No, I understand you, but I'm not agree with you. I want good team for this one. จะลบเบอร์โจเบอร์หมิงทิ้งถ้าไม่ลบหมิงโทรมาฮัลโหล พี่โจอยู่ไหนอะ หมิงปล่อยพี่ไปเถอะนะ ไม่ ผมอยากอยู่กับพี่โจ หมิง เรามาเริ่มต้นกันใหม่เถอะนะ พี่อยากได้อะไรผมจะทำให้พี่ทุกอย่างเลยนะ หมิงมันบอกพี่ตอนนี้มันก็สายไปแล้วหมิง แต่นานเท่าไหร่ผมก็จะรอนะพี่ ผมจะรอพี่อยู่ที่บ้านหลังนี้ทำอาหารอร่อยๆรอพี่กลับมากินด้วยกันนะพี่โจ ถ้าพี่กลับมาหาผมอะผมสัญญานะว่าผมจะไม่ให้พี่เป็นตัวแทนใครอีกแล้ว เพราะว่าผม ฮัลโหล แบตหมด ฮัลโหลหมิง ฮัลโหล แบตหมดโจน่าเสร็จความแล้วได้ครับ เดินไปสู่ความตาย 3, 2, 1. Action! นี่แม่ไง ชื่อโจใช่ไหมเราบังเอิญมากเลย เดี๋ยว เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่า ว่าคุณจำคนผิดแล้วครับ เรื่องเริ่มต้นจากตรงนั้น ทำไมเราจะไม่เคยเจอกัน ก็เพราะนายไง ที่ทำให้พี่ต้องมาอยู่ในร่างนี้ เปิดประวัติซอนละ 2 ปีที่ผ่านมามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่าง
ซอนกลับไปเกาหลี นานๆทีถึงจะกลับมารับงานที่ไทยบ้าง ตรงล่ะฉันอยาก ส่ว รู้ นพี่ตรงหลังจากที่ผมไม่มางานแถลงข่าว เขาก็กลับมาเป็นพระเอก ไล่พี่เป้าออก แล้วก็พาหนังเรื่องนี้ประสบความสำเร็จไประดับโลก ชีวิตมันยังดีอ ด้าน ยู่ ชี เล วิต ย ส่วนตัวก็แต่งงานกับพี่เมย์แล้วก็กลายเป็นลูกเขยมหาเศรษฐี ชีวิตมันดีจังวะไม่ได้หนังอย่างนี้มันต้องละครหลังข่าวแล้ว รู้ต้องล้างแค้นอ่ะหมิง ส่วนหมิง คนที่ไม่เคยสนใจวงการนี้ ไม่มีใครรู้ว่าทำไมจู่ๆครึ่งปีที่ผ่านมา ถึงมาเล่นหนังเล่นโฆษณา จนกลายเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าที่ฮอตที่สุดในเวลานี้ ส่วนผมก็ถูกกองถ่ายปิดข่าวการตาย จนไม่มีใครพูดถึง เหมือนกับผมไม่เคยมีตัวตน พ่อแม่ผมตายตั้งแต่ยังเด็ก ญาติพี่น้องผมก็ไม่มี และอีกไม่นาน ทุกคนก็คงจะลืมโจคนเก่า เพราะใส่หมดแล้วแบบน้องไม่น่าไม่คุ้นเลยอะ ไปสืบจะพีคมากถ้าหมิงยังอยู่ที่นี่ หมิงยังอยู่จริงๆด้วย เพราะเขาบอกเขาจะอยู่รอที่นี่จนกว่าพี่จะมาเฮ้ยแล้วความฝันของพี่ก็คือ การที่พี่กลับบ้านมาแล้วมีไฟเปิดอยู่ แล้วก็มีกลิ่นอาหารหอมๆลอยเข้ามา พร้อมกับมีคนถามพี่ว่า กลับมาแล้วเหรอ เนี่ยทำสองที่เสมอ โอ้ยเนี่ย ขอบคุณนะหมิงที่ทำให้ฝันของพี่เป็นจริงอะ หมิงเอ้ย แต่นานเท่าไหร่ผมก็จะรอนะพี่ ผมจะรอพี่อยู่ที่บ้านหลังนี้ ทำอาหารอร่อยๆรอพี่กลับมากินด้วยกันนะ พี่โจ ถ้าพี่กลับมาหาผมอะผมสัญญานะว่าผมจะไม่ให้พี่เป็นตัวแทนใครอีกแล้ว เพราะว่าผม เพราะอะไร วันนั้นนายจะบอกอะไรพี่กันแน่ อุ๊ย
พี่โจ คือน้องต้องไม่เชื่อว่าพี่โจตายจริงแน่ๆเลยอ่ะ พี่โจ โอ้ยเรื่องนี้เดาอะไรไม่ได้เลยนะครับผมแต่ก็แบบ โอ้ยโอเคนะครับผม พอเห็นฉากสุดท้ายก็ยังสงสารหมิง อยากจะว่าเต็มประดาแต่ก็ว่าได้ไม่เต็มปากโอเคแต่สิ่งที่หมิงทำตอนนี้ครับผมให้เป็นผู้ชายเป็นพระเอกซีรีส์วายที่ติดท็อปแรงค์ไปเลยนะครับผมแต่ตอนแรกเขาติดท็อป3เนาะนี่คิดว่าท็อปแรงค์ไปแล้วครับขึ้นที่1ไปเลยแล้วกันนะครับผมของการที่แบบเป็นผู้ชายพระเอกตัวร้ายพระเอกชั่วพระเอกที่แบบติด red flag ติดธงแดงนะครับผมคือแบบเธอน่าจะโหดสุดแล้วแหละในบรรดาพระเอกซีรีส์วายนะที่ดูมานะมันก็มีพระเอกชั่วๆเยอะอยู่ในซีรีส์วายแต่อันนี้รู้สึกว่าอันนี้เอาเป็นพระเอกที่รู้สึกว่าโอเคแต่ก็ติดท็อปไปเลยมันจะมีความน่าสงสารมันอยู่แหละแต่ก็คือแบบให้ติดท็อปไปก่อนแล้วกันชนะพวกพี่วีไปก่อนแล้วกัน โอเคแต่ให้เหตุผลเขาดอนให้เหตุผลเขาก่อนคือถึงเขาจะร้ายนะไม่ควรจะพูดว่าถึงเขาจะร้ายเขาร้ายแต่คือความร้ายของเขามันเกิดจากความที่เขาหึงเขาหวงแต่มันเป็นความหึงแล้วหวงแบบหน้ามืดตามัวหึงแล้วหวงแบบทำตัวไม่ถูกว่าต้องทำตัวยังไงไม่รู้ว่าต้องควรจะเป็นแบบไหนต้องควรทำตัวแบบไหนแล้วมันก็ทำออกไปในเป็นสิ่งที่มันทำออกไปมันกลายเป็นทำให้คนที่มันรักอ่ะแย่ทำให้คนที่มันรักแล้วมันเสียหายทำให้คนที่เขารักเขาลำบากมากขึ้นน่ะโดยที่มันไม่สำนึกตัวเองแล้วว่าสิ่งที่มันทำทั้งหมดเป็นเพราะมันในตอนนั้นนะตอนนี้ไม่รู้สำนึกหรือยังนะแต่ตอนนั้นน่ะมันไม่รู้สึกว่าตัวเองสำนึกเลยว่าจริงๆแล้วเป็นเพราะตัวเราเองทำให้เขาอยู่สภาพแบบนี้แล้วก็คิดแต่ว่าเงินตัวเองจะชนะทุกอย่างได้เงินตัวเองจะซื้อทุกอย่างได้โดยที่ลืมไปว่าคนเรามีความฝันนะครับเงินน่ะมันซื้อทุกอย่างได้ก็จริงแต่มันซื้อความฝันบางอย่างของคนที่เรารักไม่ได้มันซื้อชีวิตของคนที่เรารักคืนมาไม่ได้นี่คือตายเลยนะครับอันนี้มันแค่ปาฏิหาริย์นะที่เขากลับมาอยู่ในอีกร่างหนึ่งถ้าในความเป็นจริงคือเขาตายจากไปแล้วนะเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่มันเกิดคือเงินมันซื้อไม่ได้ทุกอย่างนะและซื้อเงินมันไม่สามารถจะซื้อช่วงเวลาสำคัญของชีวิตของคนคนหนึ่งได้และที่มันทำก็คือมันไม่ได้คิดหน้าคิดหลังมันเป็นคนที่หึงแล้วก็หน้ามืดตามัวแล้วไม่ฟังเหตุผลแล้วคิดว่าตัวเองถูกแล้วก็มองว่าคนอื่นผิดแล้วก็มองว่าตัวของโจไม่คิดอีกแบบหนึ่งคือเป็นคนมองโลกแง่ลบไม่พอแล้วตัวเขาเองจริงๆเขาก็เหมือนจะช่วยตรงนะในทางอ้อมแต่จริงๆเพราะตรงพูดว่าจะไปเล่นกับซอนคือตรงมันเป็นคนฉลาดไงมันรู้ว่าต้องจี้จุดใครตรงไหนต้องกวนใครตรงไหนมันต้องฉลาดขนาดไหนมันไล่พี่เป้าออกได้คิดแค่นี้พอไอ้ตรงแล้วมันต้องคิดว่าการที่ไล่พี่เป้าออกมันไม่ได้ไล่แบบตรงไปตรงมาด้วยมันต้องหาเรื่องหรือมีกลเม็ดหรือมีวางกลยุทธ์อะไรบางอย่างทำให้พี่เป้าต้องออกเช่นทำเหมือนให้พี่เป้าหน้าแตกทำงานให้พี่เป้าพลาดจนคนไม่เชื่อใจจนพี่เป้าต้องออกไปจากบริษัทมันต้องเป็นแบบระดับนั้นนะไอ้ตรงมันต้องเป็นคนแบบนั้นมันเป็นคุกฉลาดแกมโกงนิดๆมันเลยคิดว่าตรงมันร้ายแต่ทีนี้ตรงมันร้ายมันก็รู้แหละว่าน้องเป็นคนแบบไหนรู้ว่าน้องชอบมันรู้ว่าต้องคอนโทรลน้องยังไงมันก็มีวิธีการหลอกล่อรู้ว่าจี้จุดตรงไหนสุดท้ายตรงก็ทำให้หมิงติดกับครับแล้วหมิงก็เลือกที่จะเหมือนกับว่าขังโจไว้โหดูแบบเป็นแบบโสรยามาก ดูเป็นแบบว่าหนังสมัยโบราณมันขึ้นมาทันทีในหัวนะครับผมก็คือว่าแต่ไม่เป็นไรแต่คือสิ่งที่หมิงมันทำแบบนั้นมันก็เกินกว่าที่เราคาดไว้เหมือนกันเนาะแล้วหมิงก็คือแบบมันหน้ามืดไปแล้วมันแบบทุกอย่างมันแบบแบล็คเอาท์ออกไปจากหัวรู้สึกแบบฉันไปเป็นคนที่แบบความรักความหวงความคลั่งมันเข้ามาครอบคลุมจิตใจไปหมดแล้วแล้วมันก็หน้ามืดตามัวทำลงไปโดยที่ไม่ฟังเหตุผลเขาด้วยโดยที่ไม่คิดด้วยว่าเขากำลังเดือดร้อนอยู่หรือเปล่าแล้วสิ่งที่มันเกิดกับโจมันเดือดร้อนจริงๆนะเรานึกถึงแชนโจเนาะเจอแบบนี้เข้าไปก็คงไม่อยากจะเจอหมิงอีกแล้วคือคนที่ทำลายฉันนะแต่ลึกๆกับโจมันก็อยากจะได้ยินคำตอบแหละว่าหมิงจะพูดอะไรแต่มันต้องแบบแบตหมดก่อนเลยก็ต้องไปเป็นสแตนด์อินก่อนแล้วก็ตายก่อนนะเลยไม่รู้ว่าวันนั้นหมิงต้องการจะพูดอะไรกับเขาเพราะว่าจริงๆเหมือนเขาให้โอกาสหมิงในการพูดนะแต่ก่อนที่จะได้คำตอบว่าผมรักพี่นะหรืออะไรเงี้ยมันไม่ได้สิ่งนั้นน่ะแล้วมันก็ได้แค่ว่าผมจะทำอาหารรอพี่ผมจะรออยู่ตรงนี้ซึ่งหมิงก็ทำให้เห็นจริงๆว่าฉันทำอาหารรอพี่นะ
แล้วหมิงกับโหตอนทำอาหาร2 ชามมันเหมือนไม่เห็นว่า2 ปีที่ผ่านมาเขาไม่ได้หลุดออกมาจากความเศร้าได้เลย แม้เขาจะใช้ชีวิตเป็นดาราชื่อดังพรีเซนเตอร์ชื่อดังคือเป็นคนที่ต้องเป็นคนที่ซึมเศร้าสุดๆอะเพราะอะไรไหมเพราะว่าเขาต้องแยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวออกได้ พองานก็คือทำงานแต่พอกลับมาอยู่ในโหมดตัวเองก็คือเป็นความซึมเศร้าที่คิดถึงใครบางคนนะพูดแล้วก็น่าสงสารเนาะแต่ก็แบบก็เธอเองอะไรที่ทำให้เขาตายอ่ะมันเป็นความผิดของเธอเข้าใจเปล่าเพราะฉะนั้นน่ะเธอต้องชดใช้เรื่องนี้ฉันไม่ยอมมันต้องมีคนชดใช้ที่ทำให้ลูกของฉันตายในตู้สภาพแบบนี้แค่นี้ใครจะชดใช้แค่นั้นเองนะฮะแต่คนที่อยากชดใช้มากสุดคือว่าตรงคือตรงเนี่ยฉันอยากจะเห็นชีวิตมันไม่ใช่สวยงามแบบเนี้ยมันจะต้องมีจุดจบที่มันแบบสักทีอ่ะแต่จะจุดจบแบบไหนเท่านั้นเองแต่ถามจริงๆมันก็มีดาราหลายคนหรือมันมีคนที่เป็นคนใหญ่คนโตหลายคนที่ทำดีหรือทำไม่ดีแค่ไหนก็ตามคนข้างหลังคนรู้นิสัยไม่ดีแค่ไหนก็ตามแต่เขายังยืนอยู่ได้นะฮะด้วยแบบว่าอาจจะเป็นดวงเขากระแสเขาโชคของเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเชื่อว่าคนเราถ้ามันทำอะไรไม่ดีไว้ต่อคนอื่นสุดท้ายเดี๋ยววันหนึ่งมันต้องมีอะไรบางอย่างฉุดมันลงมารอแค่ถึงวันนั้นแหละว่าวันนั้นเมื่อไหร่มันจะถึงในช่วงซีรีส์นี้หรือเปล่าจะได้เห็นชีวิตของตรงมาชิบหายหรือเปล่าต้องรอดูก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงทีนี้ EP นี้จริงไม่ได้มีอะไรต้องพูดกันเยอะนะครับผมเรามันตรงไปตรงมาเนาะเรารู้อยู่แล้วว่าโจรักหมิงหมิงรักโจแต่โจแค่รู้สึกว่าหมิงไม่ได้ชอบโจเลยในฐานะที่เป็นโจแต่ชอบโจในฐานะที่เป็นตัวแทนของพี่ตรงก็เลยรู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วฉันไม่อยากเป็นตัวแทนของใครแล้วสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ตัวของโจเองอยากจะเล่นหนังนะครับผมแทนตัวของตรงมันก็เป็นแพชชั่นที่สุดว่าฉันไม่อยากเป็นตัวแทนใครนะและฉันก็ไม่อยากเป็นฉันอยากจะเอาชนะตรงให้ได้ในแง่ไหนก็แง่หนึ่งอ่ะคือมันก็เป็นความรู้สึกของการแก้ปัญหาที่อิงกับความรักเหมือนกันนะคือ1ฉันไม่อยากเป็นตัวแทนของใคร2คือฉันไม่อยากเป็นสแตนด์อินอีกแล้วอยากมีโอกาสในการเล่นหนังบ้างแต่3คือที่ใหญ่กว่านั้นคือมันมีความตอกย้ำอยู่ว่าฉันอยากจะในความรักครั้งเนี้ยฉันไม่ใช่เป็นผู้ชนะเพราะว่าหมิงอ่ะชอบฉันที่ฉันเป็นตัวแทนของตรงฉะนั้นฉันอยากจะชนะตรงฉันก็ต้องทำบางอย่างที่มันดีเด่นกว่าตรงในสุดที่วันตรงที่ตรงเสียโอกาสไปแล้วฉันก็ต้องขึ้นมาให้ดีกว่าเขาแต่มันแบบดันพลาดแล้วก็โดนขังเอาไว้นะก็เลยเสียแผนไปซะทุกอย่างถ้าไม่พลาดมันอาจจะเรื่องมันอาจจะพลิกหรือกับตาลปัดกว่านี้ก็ได้ทีนี้ตัวละครตัวนี้เริ่มกลับมาหมดแล้วเราว่า EP หน้าน่าจะสนุกละเพราะว่ามันคือการที่เริ่มเรื่องในปัจจุบันแล้วและตัวหมิงเองจะต้องเริ่มสงสัยว่าโจคนนี้คือโจคนเดียวกับคนนั้นหรือเปล่าแม้หน้าตาเหมือนกันแต่เขามีบางอย่างที่คล้ายๆกันหรือเปล่าเราว่าตรงนี้คือน่าสนใจแล้วตัวตรงเองเนี่ยก็เราคิดว่าคงจะไม่มาในยุ่งเกี่ยวอะไรในช่วง EP หน้า EP ต่อไปเนาะเราว่า EP หน้า EP ต่อไปคือเรื่องของการที่เส้นเรื่องมันจะพาว่าตกลงแล้วโจยังรักหมิงอยู่หรือเปล่าหมิงถ้าดูตอนนี้มันรักโจอยู่แล้วแหละแล้วมันรักแบบไม่ยอมไปไหนแล้วอะมันรักแบบเทิดทูนรักแบบคลั่งไคล้บูชาไปแล้วแต่ตัวของโจจะรักหมิงอยู่หรือเปล่าและโจจะเข้าใจหรือยอมรับในสิ่งที่หมิงเป็นหรือเปล่าเพราะว่าสำหรับบางคนเราว่าไม่ง่ายนะฮะถ้าไม่มีความแค้นอยู่ว่าตัวของหมิงทำให้เราตายหมิงเป็นส่วนหนึ่งทำให้เรารู้สึกว่าหมดอนาคตหมิงคือไม่ได้รักเราจริงเพราะเราเป็นตัวแทนของใครบางคนถ้าเจอแค่เรื่องประมาณแบบนี้คนส่วนใหญ่บางทีก็เลิกกันแล้วครับมันทำใจกลับมารักยากแล้วอ่ะงั้นการที่โจจะกลับมารักหมิงใหม่ได้เนี่ยเราว่ามันไม่ใช่แค่การที่รู้สึกว่ายอมรับได้หรือยังคิดถึงเขาอยู่แต่มันน่าจะต้องมีเหตุผลมากกว่านั้นในการที่จะส่งให้ตัวละครอย่างโจกลับมารักหมิงได้เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่ามันอาจจะเป็นการพิสูจน์ตัวเองบางอย่างของหมิงหรืออย่างหนึ่งคือการที่หมิงมาขอความอภัยอะไรบางอย่างหรือความคะแนนความสงสารบางอย่างที่จะเกิดขึ้นระหว่างตัวเขากับตัวหมิงนะฮะก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวโจรู้สึกว่าฉันอยากจะต้องกลับมาคบกับหมิงต่อไปมันต้องมีเหตุผลสักอย่างที่มันดันตัวละครมากกว่าแค่โอเคฉันเห็นเขารักฉันก็เลยกลับไปรักเขาเราว่าอันนี้มันง่ายไปนิดนึงแต่ก็ไม่แน่นะเขาจะเล่นง่ายๆแบบนี้ก็ได้ก็ไม่รู้ต้องรอดูก่อนนะฮะโอเคทีนี้ก็เป็น EP ที่แบบสงสารโจดูแล้วก็สงสารโดนทรมานชีวิตตกต่ำเข้าใจเลยว่าทำไมถึงแบบควรเกลียดแต่ทีนี้เราไม่พูดถึงตัวโจแล้วโจมันจบไปละเราพูดถึงเหตุผลที่ว่าทำไมหมิงถึงมาเป็นดาราดีกว่าทำไมต้องผ่านไปปีครึ่งก่อนถึงมาเป็นดาราเพื่อเป็นดาราแค่ครึ่งปีเองเนาะทำไมมันต้องมีเหตุผลอะไรที่มากกว่าการที่แบบแค่คือมันเป็นเหตุผลของการที่เป็นดารามันคือเรายังหาเหตุผลตรงนี้ไม่ได้นะแต่เราพยายามจะคิดไปประมาณ2-3 ทางหนึ่งคืออาจจะเพราะว่าเขาต้องการให้ตัวเองอยู่ในแสงเหมือนที่เราบอกไปเพื่อให้วันหนึ่งเขาเชื่อว่าพี่โจยังไม่ตายและถ้าวันหนึ่งพี่โจกลับมาจะได้เห็นเขาง่ายๆเจอเขาชัดๆรู้ว่าเขาเป็นใครเป็นพรีเซนเตอร์มีชื่อเสียงนะจะได้เห็นเขาได้เด่นๆหรืออย่างน้อยๆก็คือพี่โจจะได้เห็นว่าเขายังสบายดี2คือ
เขารู้ว่าความฝันของพี่โจคืออยากจะเป็นมากกว่า stand in และเขาก็อยากจะชดเชยพี่โจในสิ่งที่พี่โจทำไม่ได้ และเขาไปทำลายความฝันของพี่โจฉันก็เลยมารับบทหน้าที่นั้นแทนคือต่อเติมความฝันนั้นให้กับพี่โจอีกครั้งหนึ่งเพราะเราบอกเงินเราจะแก้ปัญหาทุกอย่างถูกไหมสุดท้ายก็เป็นเรานั่นแหละที่เข้ามาอยู่ในวงการนี้แล้วก็ทำให้เหมือนกับทำฝันแทนเขาอะถ้าเชื่อว่าพี่โจจากไปแล้วนะแล้วเราว่าหลักๆมันคงจะเป็นในเว2เวนี้แหละมันทำให้ตัวละครมาถึงรู้สึกว่าตัดสินใจมาเป็นดาราศิลปินพรีเซนเตอร์อะไรแบบนี้เพราะว่ามันเป็นมากกว่านี้มันก็รู้สึกว่าอีกเหตุผลหนึ่งก็คือมันเรื่องส่วนตัวเองแล้วแหละซึ่งเรื่องนี้ไม่เฉลยจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตรงหรือเกี่ยวกับอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ที่ทำให้ตัวหมิงตัดสินใจมาเป็นดาราแต่รู้สึกว่าตอนนี้หมิงเขาโฟกัสกับที่โจเนาะเพราะฉะนั้นโจน่าจะเป็นเหตุผลหลักๆที่ทำให้ตัวหมิงตัดสินใจเป็นดาราแต่ไม่รู้ว่าเหตุผลไหน1หรือ2ต้องรอดูกันนะฮะโอเคก็ประมาณนี้ครับผมกับ EP นี้นะ My Stand In ตัวนายตัวแทนนะครับผม EP ที่4พูดเลยว่าหมิง EP หน้าฉันจะรอดูผลงานของเธอนะฉันยังมีความเชื่ออยู่ลึกๆว่าเธอเป็นพระเอกเธอต้องดีเธอต้องมีส่วนดีอยู่บ้างโอเครอติดตาม EP นี้ครับวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กด subscribe จะได้เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับไปร้องไห้กับสงสารโจบ๊ายบาย